아침부터 이렇게 분주하게 오셔서 말씀 듣기 위해서 준비하시는 모습이 너무 감사합니다. ก็พอได้เห็นลักษณะในตอนเช้านี้นะคะถึงแม้ว่าทุกคนจะยุ่งมากแต่ก็เลือกที่จะมาสามัคคีธรรมร่วมกันมาฟังพระวจนะร่วมกันในเช้าวันนี้ก็เป็นลักษณะที่รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ 예. 그러면 같이 기도하시겠습니다. เดี๋ยวเราจะอธิษฐานพร้อมกันนะคะ 우주 만물을 창조하시고 인간 역사를 주관하시는 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลโลกทั้งปวงและปกครองมวลมนุษยชาติ 피산눌러 교회를 사랑해 주시고 하나님께서 저희를 통해서 더 많은 일을 하기를 원합니다. ขอบคุณที่พระองค์ทรงใช้เราให้เกิดเป็นคริสตจักรพิษณุโลกและขอพระองค์ทรงให้เรามีความรักต่อพระองค์มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเถิด 저희가 너무나 부족하고 약하지만 하나님 주시는 능력 안에서 할 수 있다고 믿습니다. ถึงแม้ว่าเราจะยังอ่อนแอและไม่มีความสามารถแต่เราเชื่อว่าเราอยู่ในพระองค์เราจะมีความสามารถและฤทธานุภาพ 다가오는 전도 집회를 위해서 함께 기도하고 전도할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราสามารถอธิษฐานและประกาศออกไปได้ในสัมมนาที่จะถึงนี้ 오늘 증거되는 말씀을 통해서 우리 마음에 새기게 하시고 순종할 수 있도록 도와주시옵소서. ผ่านการฟังพระวจนะในวันนี้ขอพระองค์ทรงเปิดใจของเราให้เรามีการเชื่อฟังในพระวจนะของพระองค์ได้ด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 오늘 그리스도 안에서 사명이라는 제목으로 같이 생각해 볼까 합니다. ก็ในวันนี้นะคะหัวข้อพระวจนะของเราก็คือพันธกิจในพระคริสต์หรือว่าหน้าที่ในพระคริสต์นั่นเองค่ะ 마가복음 16장 15절 말씀 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมมาระโกบทที่16ข้อที่15พร้อมกันค่ะพระองค์ตรัสสั่งพวกสาวกว่าพวกท่านจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน 구원받은 사람들의 모임을 우리는 교회라고 배웠습니다. เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่ากลุ่มของผู้ที่ได้รับความรอดนะคะนั่นเรียกว่าคริสตจักรค่ะ 여기 피사눌룩 지역에 구원받은 사람들이 모여서 우리 피사눌룩 교회라고 부르는 겁니다. และกลุ่มคนที่ได้รับความรอดในจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ได้เกิดเป็นคริสตจักรพิษณุโลกขึ้นมาค่ะ 예수님은 교회의 머리로 주인으로 계십니다. พระเยซูคริสต์นะคะเป็นศีรษะของคริสตจักรค่ะ 그리고 이 교회는 예수님의 몸입니다. และ 교회는 예수님의 몸입니다. และคริสตจักรนะคะเป็นร่างกายของพระเยซูคริสต์ค่ะ 우리 각 사람은 그 몸에 붙어 있는 각 지체입니다. และเราทุกคนที่อยู่ณตรงนี้นะคะก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่ติดอยู่กับร่างกายค่ะ 하나님이 이 세상에서 가장 관심을 가지는 곳이 어딜까요? แล้วสิ่งที่พระเจ้าทรงใส่พระทัยมากที่สุดคืออะไรคะ 바로 교회입니다. นั่นก็คือคริสตจักรค่ะ 성경에는 교회의 역할과 교회의 임무에 대해서 자세히 기록하고 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะได้มีการบันทึกเกี่ยวกับภาระหน้าที่หรือว่าพันธกิจที่คริสตจักรนะคะต้องทำไว้อย่างละเอียดค่ะ 자, 방금 읽었던 말씀을 보시면 예수님께서 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라고 명령하셨습니다. อย่างพระวจนะในเมื่อกี้นะคะที่เราได้อ่านกันไปเป็นคำที่พระเยซูคริสต์นะคะได้ตรัสออกมาว่าพวกท่านจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคนนี่เป็นคำสั่งค่ะ 이것은 교회의 사명이기도 하고 각자 우리의 사명이기도 합니다. คือในนี้นะคะหมายถึงทั้งคริสตจักรและทั้งพวกเราทุกคนค่ะ 자, 온 천하에 다니며 복음을 전파라는 예수님의 명령은 2000년 전 말씀이에요. คำว่าพวกท่านจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคนนี้นะคะเป็นพระบัญชาของพระเยซูคริสต์เมื่อตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วค่ะ 그러나 이 명령이 지금 우리에게도 그대로 적용됩니다. และพระบัญชานั้นนะคะก็นำมาปรับใช้กับเราอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ 아직 태국에 구원받지 못한
예수님을 알지 못하는 수많은 사람들이 있습니다. และในประเทศไทยของเรานะคะยังมีอีกหลายคนนะคะที่ยังไม่ได้รับความรอดยังไม่รู้จักพระเยซูค่ะ 여기 구원받지 못한 사람의 두 부류가 있습니다. ตรงนี้นะคะประเภทของคนที่ยังไม่ได้รับความรอดนะคะจะมีอยู่2ประเภทค่ะ 첫 번째 부류는 복음을 들었으나 복음을 거절한 사람들입니다. อย่างประเภทแรกนะคะคือคนที่เคยได้ยินข่าวประเสริฐแล้วแต่คนเหล่านั้นนะคะปฏิเสธข่าวประเสริฐค่ะ 두 번째 부류는 아직까지 전혀 복음을 들어보지 못한 사람들입니다. และคนที่ไม่ได้รับความรอดประเภทที่2นะคะคือคนที่ไม่เคยได้ยินข่าวประเสริฐเลยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ 1번에 해당하는 사람은 교회에 와서 하나님의 말씀을 잘 들었습니다. คนประเภทแรกนะคะก็คือขยันมาโบสถ์ค่ะขยันมาคริสตจักรแล้วก็มาฟังพระวจนะเป็นอย่างดีค่ะ 그런데 마음으로 받아들이지 않고 믿지 않기로 결심하고 거절한 사람들입니다. แต่คนที่ตั้งใจฟังเหล่านั้นนะคะเป็นคนที่ปฏิเสธพระวจนะค่ะไม่มีจิตใจที่จะเปิดรับเอาพระวจนะไปปรับใช้ค่ะไม่เชื่อฟังค่ะ 하나님 말씀을 들었는데 거절했기 때문에 더 가혹한 심판을 받게 됩니다. ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าแล้วนะคะแต่ว่าปฏิเสธพระวจนะของพระองค์ทำให้จะต้องตกนรกลงไปยังบึงที่ลึกกว่าค่ะ 그리고 두 번째는 전혀 예수님에 대해서 하나님에 대해서 들어보지 못한 사람들이 있습니다. และกลุ่มที่2นะคะก็คือกลุ่มคนที่ไม่เคยได้ยินพระวจนะไม่เคยได้ยินข่าวประเสริฐเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ 자, 우리 가만히 생각해 봅시다. ลองคิดดูนะคะ 하나님께서 이 태국에 우리를 왜 세우셨을까요? แล้วพระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นมาทำไมคะที่ประเทศไทยนี้ 하나님의 뜻은 정확합니다. คือมันมีพระประสงค์ของพระเจ้าที่เห็นได้ชัดมากๆอยู่ค่ะ 네. 이 태국에 이뤄진 영혼들에게 복음을 전파하는 것이 우리의 사명입니다. พระประสงค์นั้นนะคะก็เพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปประกาศให้กับคนที่เป็นจิตวิญญาณที่หลงหายนะคะได้มารู้จักกับพระเจ้าค่ะ 태국은 전혀 복음을 들어보지 못한 많은 사람들이 기다리고 있습니다. คือยังมีอีกหลายคนหลายดวงจิตวิญญาณนะคะในประเทศไทยที่กำลังรอให้เราเนี่ยไปประกาศข่าวประเสริฐให้กับพวกเขาอยู่ 그들은 영적으로 하나님 앞에 죽은 상태이며 예, 그리고 사탄의 권세 아래 있습니다. คนเหล่านั้นนะคะเป็นคนที่ทางฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยเมื่ออยู่ต่อพระพักของพระเจ้าเป็นจิตวิญญาณที่ตายไปแล้วค่ะและในตอนนี้กำลังถูกมารซาตานเนี่ยครอบงำอยู่ค่ะ 그렇기 때문에 이 사람들은 여러 가지 죄를 짓고 살고 예, 나무에 돌에 우상을 새기면서 섬기고 있습니다. ด้วยเหตุนี้นะคะพวกเขาจึงตกอยู่ในการทำบาปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะอย่างเช่นการกราบไหว้บูชารูปเคารพก้อนหินต้นไม้อะไรก็ตามค่ะ 자, 구원받지 못한 사람들의 공통적인 생각이 있습니다. คนที่ใช้ชีวิตคนที่ยังไม่ได้รับความรอดนะคะจะใช้ชีวิตแบบมีตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางค่ะ 죄를 용서받기 위해서 어떠한 행위를 한다는 거예요. พยายามที่จะให้บาปของตัวเองเนี่ยได้รับการอภัยโดยการที่พยายามทำพฤติกรรมหรือการกระทำบางสิ่งบางอย่างค่ะ 어떤 사람은 죄를 용서받기 위해서 불상에다가 기도를 합니다. บางคนนะคะก็เพื่อที่จะขอให้บาปของตัวเองได้รับการอภัยนะคะก็ไปอธิษฐานต่อพระพุทธรูปค่ะ 동물 모양으로 나무를 조각해서 거기에 복을 비는 사람도 있습니다. หรือแม้กระทั่งบางคนนะคะไหว้ก้อนหินค่ะที่มีไม้เสียบอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ไปไหว้ขอพรค่ะ 그리고 어떤 사람들은 착하게 살고 다른 사람들을 도와주면 덕을 쌓는다고 합니다. บางคนนะคะก็พยายามที่จะทำความดีพยายามจะช่วยเหลือคนอื่นนะคะแล้วก็เพื่อที่จะสะสมบุญค่ะ 왜 이런 잘못된 행동들을 할까요? ทำไมถึงมีพฤติกรรมหรือการกระทำที่ผิดแปลกไปแบบนี้คะ 모르기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าไม่รู้ค่ะก็เลยเป็นแบบนั้น 어렸을 때부터 우리가 잘못 알고 자랐기 때문에 그래요. เพราะว่าเราโตมาจากความเชื่อที่ผิดๆความคิดที่ผิดๆทำให้เราเป็นแบบนี้ค่ะ 자, 여기 큰 빌딩이 있는 나라들, 도시가 발달된 나라들도 예수님을 믿지 않는 사람들이 많습니다.
คืออย่างในเมืองที่แสงสีสว่างไสวตึกสูงๆหรูๆหราๆนะคะ ก็มีอีกหลายคนหลายจิตวิญญาณที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซูค่ะ 예, 도시 사람들은 나무나 돌에 절하지 않지만 자기 자신을 믿어요. คนในเมืองนะคะถึงแม้จะไม่ได้ไหว้ก้อนหินต้นไม้ แต่ว่าพวกเขานะคะเชื่อตัวเองค่ะ เชื่อมั่นในตัวเอง 그들 역시 영적으로 죽은 상태고 사탄의 권세 아래에 있는 사람들입니다. คนเหล่านั้นก็เป็นคนที่มีสถานภาพทางฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยตายไปแล้วค่ะ และก็ถูกมารซาตานครอบงำเช่นเดียวกันค่ะ 자, 로마서 1장 21절 하나님을 알되 하나님으로 영화롭게도 아니하며 감사치도 아니하고 오히려 그 생각이 허망하여지며 미련한 마음이 어두워졌나니 ในพระธรรมโรมบทที่1ข้อที่21นะคะมีบันทึกไว้ว่าเพราะถึงแม้ว่าเขาได้รู้จักพระเจ้าแล้ว เขาก็ไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ให้สมกับที่ทรงเป็นพระเจ้า หรือขอบคุณพระองค์ แต่พวกเขากลับคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ และจิตใจโง่เขลาของเขาก็มืดมัวไป 자, 여기 하나님을 알되라고 되어 있습니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าแม้ว่าจะรู้จักพระเจ้าแล้ว 네, 하나님을 들어서 알지만 마음으로 하나님을 인정하지도 않고 감사하지도 않습니다. คือแม้ว่าจะรู้จักพระเจ้าแล้ว แต่จิตใจไม่ได้ยอมรับเลยค่ะ และก็ไม่รู้สึกขอบคุณในพระคุณของพระองค์ด้วย 마음으로 하나님을 거절하면 여기 생각이 허망해지고 마음도 어두워진다라고 되어 있습니다. คือเพราะว่าเขาปฏิเสธด้วยใจนะคะ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ จิตใจของเขาก็จะโง่เขลาและมืดมัวไปค่ะ 그리고 22절에 스스로 지혜 있다 하나 우준하게 됩니다. และในพระวจนะนี้นะคะบอกไว้ว่า ในการอ้างตัวว่าเป็นคนมีปัญญา เขากลายเป็นคนโง่เขลาไป 네, 전도를 해보면 자기 생각이 옳다라고 주장하는 사람이 있습니다. พอได้ลองออกไปประกาศนะคะ ก็ได้รู้ว่ามีหลายคนเลยที่คิดว่าตัวเองเนี่ยถูกอยู่เสมอตัวเองเป็นคนเก่ง 자기가 오래 살았기 때문에 자기가 더 똑똑하다고 말하는 사람이 있습니다. และก็มีบางคนนะคะที่คิดว่าตัวเองเนี่ยใช้ชีวิตอยู่มานานแล้วอายุเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันรู้เป็นอย่างดีฉันฉลาดมาก 그러나 그 사람은 똑똑한 게 아니라 우준하다, 멍청하게 된 겁니다. แต่ว่าคนเหล่านั้นนะคะไม่ได้เป็นคนที่มีปัญญาหรือว่าฉลาดอะไรเลย แต่เขาเป็นคนโง่เขลาค่ะ 여러분 하나님을 알면 모든 것을 다 아는 거예요. ทุกคนคะถ้ารู้จักพระเจ้านะคะ เราจะได้รู้ทุกสิ่งค่ะ 하나님을 모르면요. แล้วถ้าไม่รู้จักพระเจ้าล่ะคะ 아무것도 모르는 사람이 되는 거예요. ก็คือจะกลายเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยค่ะ 우리는 하나님을 알고 예수님을 통해서 구원받는 것이 인생의 목적이라고 할 수 있습니다. การที่เรารู้จักพระเจ้าและเราได้รับความรอดจากพระเยซูนะคะทำให้เราเนี่ยมีรู้ถึงเป้าหมายของชีวิตของเราค่ะ 자, 23절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในข้อที่ 23 พร้อมกันนะคะ และเขาได้เอาพระสิริของพระเจ้าผู้เป็นอมตะมาแลกกับรูปมนุษย์ที่ต้องตาย หรือรูปนก รูปสัตว์สี่เท้า และรูปสัตว์เลื้อยคลาน 그 결과 사람들은 영원한 하나님을 믿지 않고 썩어질 사람, 우상 숭배를 합니다. ผลลัพธ์ของพวกเขานะคะก็คือพวกเขาปฏิเสธพระเจ้า แล้วหันไปขอพรจากมนุษย์ รูปมนุษย์ที่ต้องตาย หรือรูปนก รูปสัตว์สี่เท้า และรูปสัตว์เลื้อยคลานค่ะ เพื่อกราบไหว้บูชาเป็นรูปเคารพค่ะ 자, 여기 보세요, 여러분. ทุกคนดูที่หน้าจอนะคะ 여러분도 이렇게 많이 했었죠? ทุกคนเองก็เคยทำแบบนี้กันเยอะใช่ไหมคะ 복을 줄 수 없는 사람에게 복을 빕니다. ก็คือไปไหว้ขอพรสิ่งที่ไม่สามารถจะให้พรเราได้ค่ะ 복을 줄 수 없는 우상에게 복을 빕니다. คือเราไปขอพรกับรูปเคารพที่ไม่มีทางสามารถให้พรกับเราได้ค่ะ 돌을 깎고 나무를 깎아서 그 불상에다가 기도를 합니다. ไปแกะสลักก้อนไม้ก้อนหินต้นไม้เพื่อให้เป็นรูปเคารพมาไหว้กราบไหว้บูชากันค่ะ 하나님을 모르면 이렇게 어리석은 죄를 짓게 되는 거예요. ถ้าไม่รู้จักพระเจ้านะคะ ก็จะกลายเป็นคนที่โง่เขลาที่ทำเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาค่ะ 결국 하나님을 떠난 사람은 21가지 죄를 짓게 됩니다.
ผลสุดท้ายแล้วนะคะก็จะตกอยู่ในการทำบาปไปเรื่อยๆค่ะ 자, 여기 21가지 죄가 나와 있는데요. 같이 읽어보겠습니다. ตรงนี้นะคะเราจะมาอ่านพร้อมกันค่ะเกี่ยวกับบาปชั่วร้าย 21 ประการค่ะ อ่านพร้อมกันนะคะ พวกเขาเต็มด้วยการอธรรมทุกชนิด ความชั่วร้าย ความโลภความมุ่งร้าย ความอิจฉาริษยา การฆ่าฟัน การวิวาท การหลอกลวง การคิดร้าย พูดนินทา ส่อเสียด เกลียดชังพระเจ้า ดูถูกคนอื่น เย่อหยิ่งจองหอง อวดตัว คิดทำชั่วแปลกๆ ไม่เชื่อฟังบิดามารดา ไร้ปัญญา ไร้ความซื่อสัตย์ ไร้ความรักกัน ไร้ความเมตตา 자, 이 21가지 죄가 우리가 짓고 있다는 것을 우리 양심이 잘 알고 있습니다. นี่คือบาป 21 ประการนะคะ ที่จิตสำนึกของเราหรือว่ามโนธรรมของเราเนี่ยรู้ดีว่าเรามีสิ่งนี้อยู่ 그리고 하나님의 심판이 있다는 것도 우리 양심이 잘 알고 있습니다. และจิตสำนึกของเรานะคะก็รู้ดีอยู่แล้วว่าจะมีการพิพากษาจากพระเจ้า 그런데 고집을 피우고 하나님 믿기를 거절합니다. แต่ว่ามนุษย์นะคะก็ยังดื้อรั้นเลือกที่จะปฏิเสธพระเจ้าและก็เลือกที่จะทำบาปอยู่ตลอดไปค่ะ 자, 복음을 듣지 않고 복음을 믿지 않은 사람들은 결국 어디로 갑니까? แล้วคนที่สุดท้ายแล้วเลือกที่จะไม่ฟังเลือกที่จะต่อต้านพระวจนะจะเป็นอย่างไรคะ 성경에는 음부, 지옥이라고 기록되어 있습니다. แน่นอนค่ะในพระคัมภีร์มีบันทึกไว้ว่าจะได้ลงไปยังแดนคนตายค่ะ หรือว่านรกนั่นเองค่ะ 자, 고린도후서 13장 5절 말씀에 자, 여기 빨간색 글자만 제가 읽겠습니다. 예수 그리스도께서 너희 안에 계신 줄을 너희가 스스로 알지 못하느냐? 그렇지 않으면 너희가 버리운 자니라. ในพระธรรม2 โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 5 นะคะจะอ่านตัวสีแดงให้ฟังค่ะ จงพิสูจน์ตัวเองพวกท่านไม่ตระหนักว่าพระเยซูคริสต์สถิตอยู่ในท่านทั้งหลายหรือนอกจากพวกท่านไม่สามารถผ่านการพิสูจน์ 자, 하나님 앞에 버리운 자가 소개되어 있습니다. คือพระคัมภีร์นะคะได้กล่าวถึงคนที่ถูกทอดทิ้งจากพระเจ้าไว้ค่ะ 내 안에 그리스도가 있는 것을 모르는 사람은 버리워진 사람입니다. บอกไว้ว่าคนที่ไม่รู้ว่าพระคริสต์ทรงสถิตอยู่ในตัวเราทั้งหลายเนี่ยคือคนที่ถูกทอดทิ้งค่ะ 자기 안에 예수 그리스도가 없는 사람은 음부, 지옥으로 갑니다. และทุกคนที่ไม่มีพระคริสต์อยู่ภายในตัวนะคะ จะต้องตกนรกหรือว่าตกไปยังแดนคนตายค่ะ 여러분 속에 그리스도가 들어오셨습니까? ทุกคนคะภายในทุกคนมีพระเยซูคริสต์เข้ามาสถิตอยู่ภายในหรือยังคะ 어떻게 하면 들어올까요? เข้ามาได้ยังไงคะ 복음을 듣고 구원을 받으면 예수님이 내 안에 들어오시잖아요. ก็คือได้ยินข่าวประเสริฐและเราได้รับความรอดนะคะพระเยซูคริสต์ก็จะเสด็จมาอยู่ภายในเราค่ะ 즉 복음을 듣지 못하면 그리스도께서 내 안에 들어오지 않습니다. หรือในทางกลับกันถ้าเราไม่ได้ฟังข่าวประเสริฐเราไม่ได้รับความรอดพระเยซูคริสต์ก็จะไม่เข้ามาอยู่ในเราค่ะ 예, 우리 주위에 영적으로 죽어 있는 불쌍한 영혼들이 얼마나 많이 있습니까? คือมีจิตวิญญาณหลายจิตวิญญาณนะคะที่ยังเป็นจิตวิญญาณที่ตายอยู่นะคะเป็นจิตวิญญาณที่น่าสงสารมากๆค่ะ 자, 시편 9편 17절 말씀에 악인이 음부로 돌아가며 하나님을 잊어버린 모든 열방이 그리하리로다. ในพระธรรมสดุดีบทที่ 9 ข้อที่ 17 นะคะมีบันทึกไว้ว่าคนธรรมจะหันไปสู่แดนคนตายคือประชาชาติทั้งสิ้นที่ลืมพระเจ้า 예. 자, 하나님을 잃어버린 모든 열방, 예. 모든 나라, 모든 사람들이 죄인 음부로 들어갑니다. ประชาชาติทั้งสิ้นมนุษย์ทั้งสิ้นมนุษย์ทั้งโลกทุกคนที่ลืมพระเจ้านะคะจะหันไปสู่แดนคนตายค่ะ 자, 그러면 복음을 듣지 못한 사람이 왜 지옥으로 갈까요? และถ้าอย่างนั้นคนที่ไม่ได้ยินข่าวประเสริฐทำไมถึงต้องตกนรกคะ 첫 번째, 그들은 죄인이기 때문에 그렇습니다. อย่างแรกนะคะก็เพราะว่าพวกเขาเป็นคนบาปค่ะ 두 번째, 구세주인 예수님을 모르기 때문에 그렇습니다. อย่างที่สองเพราะพวกเขาไม่รู้จักพระคริสต์องค์พระผู้ช่วยให้รอดค่ะ 자,
여기 빨간색 말씀을 같이 한번 읽어보겠습니다. ตรงนี้นะคะเราจะอ่านในตัวหนังสือสีแดงด้วยกันค่ะ ชีวิตใดที่ทำบาปก็จะต้องตาย 자, 범죄하는 영혼이 죽는다. 이것은 하나님의 법칙입니다. คำว่าชีวิตใดที่ทำบาปก็จะต้องตายในที่นี้นะคะ คือกฎของพระเจ้าค่ะ 예. 세상 모든 사람들은 죄인이잖아요. เพราะว่าคนทั้งโลกเราคนในโลกเราทุกคนเป็นคนบาปใช่ไหมคะ 그래서 그 영혼이 심판받고 지옥에 가는 겁니다. ดังนั้นจิตวิญญาณเหล่านี้ที่อยู่ในโลกนี้จึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงการพิพากษาได้จึงต้องตกนรกค่ะ 그래서 하나님 말씀을 잘 듣고 아, 내가 하나님 앞에 죄인이구나 이것을 깨달아야 된다는 거죠. ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องตั้งใจฟังพระวจนะของพระเจ้า และเราต้องรู้ตัวได้แล้วว่าเราคือคนบาปค่ะ 자, 요한복음 14장 6절 말씀에 예수께서 가라사대 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없느니라. ในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่6นะคะมีบันทึกไว้ว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา 자, 태국의 많은 사람들이 자기가 믿고 있는 종교를 열심히 신실하게 믿으면 천국 간다라고 착각합니다. คือในประเทศไทยนะคะมีหลายศาสนาที่กำลังสับสนและเข้าใจผิดอยู่ว่าด้วยการที่เราพยายามด้วยตัวของเราเองหรือว่าเชื่อตัวเองเนี่ยมันจะสามารถขึ้นสวรรค์ได้ซึ่งเป็นการเชื่อที่ผิดค่ะ 그런데 하나님은 뭐라고 말씀하십니까? แต่ว่าพระเจ้าตรัสว่ายังไงคะ 예수님이 길이고 진리고 생명입니다. บอกว่าพระเยซูเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตค่ะ 예수님을 통하지 않으면 구원받을 수가 없습니다. เพราะอย่างนั้นนะคะถ้าไม่มาทางพระเยซูคริสต์นะคะจะไม่มีทางได้รับความรอดเลยค่ะ 네. 자, 여기 빨간색 글자 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านตัวหนังสือสีแดงพร้อมกันนะคะ เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา 예. 사람들이 믿고 있는 종교가 그들을 구원하는 것이 아니라 예수님이 우리를 구원하시는 겁니다. ศาสนาที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาเองนะคะไม่มีทางที่จะสามารถทำให้เราขึ้นสวรรค์ได้ มีเพียงพระเยซูคริสต์เท่านั้นค่ะที่จะสามารถให้ความรอดกับเราได้ค่ะ 사도행전 4장 12절 말씀에도 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없다라고 했습니다. ในพระธรรมกิจการบทที่4ข้อที่12นะคะมีบันทึกไว้ว่าในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยค่ะ 여기 천하 인간의 구원을 얻을 만한 다른 이름을 주신 적이 없대요. แล้วก็บอกไว้อีกว่า เพราะว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้นั้น ไม่โปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้าค่ะ 네. 구원 얻을 수 있는 유일한 이름이 무엇입니까? ชื่อเดียวที่จะสามารถให้ความรอดกับเราได้คือใครคะ 예, 예수. พระเยซูค่ะ 예. 그 예수님을 알아야 되잖아요. เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักพระเยซูค่ะ 그 예수님을 전해야 되잖아요. และเราก็ต้องประกาศพระเยซูด้วยค่ะ 예. 자, 우상을 섬기는 사람들도 자기 종교에 정말 열심히 합니다. แม้ว่าคนที่กราบไหว้รูปเคารพและจะทุ่มเทศรัทธาในศาสนา แล้วก็พึ่งตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ 그러나 하나님과 전혀 상관없는 일이에요. คือคนเหล่านั้นนะคะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระเจ้าเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ 여러분, 우상에게 절하는 것은 사탄 마귀, 귀신에게 절하는 것이에요. ทุกคนคะการกราบไหว้บูชารูปเคารพนะคะ นั่นคือการที่เรากราบไหว้มารซาตานค่ะ 자, 여기 로마서 10장 13절 14절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรมโรมบทที่10ข้อ13และ14พร้อมกันค่ะ เพราะว่าผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด แต่พวกที่ยังไม่เชื่อในพระองค์จะทูลขอต่อพระองค์ได้อย่างไร และพวกที่ยังไม่ได้ยินถึงพระองค์จะเชื่อในพระองค์ได้อย่างไร และเมื่อไม่มีผู้ประกาศเขาจะได้ยินถึงพระองค์ได้อย่างไร 자, 이 말씀에 주의 이름을 부르는 자는 구원을 얻습니다. ในพระวจนะนี้นะคะก็ได้บอกไว้ว่า ผู้ที่ร้องออกพระนามของพระเจ้านะคะจะได้รับความรอดค่ะ 자, 부른다는 말이 뭘까요? แล้วการร้องออกนามการขานนามคืออะไรคะ
예수님을 믿지도 않는 사람이 예수님을 부를 수 있을까요? คนที่ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์จะสามารถร้องออกพระนามพระเยซูคริสต์ได้ไหมคะ 네, 그럴 수 없습니다. ไม่ได้ค่ะ 예. 사람들이 예수님을 모르는데 입으로 어떻게 예수님을 불러요? แล้วถ้าคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าพระเยซูอะค่ะ จะสามารถเรียกชื่อเรียกพระนามของพระองค์ด้วยปากได้อย่างไรคะ 그래서 14절 말씀에 그런즉 저희가 믿지 아니하는 이를 어찌 부르리요? ดังนั้นในข้อ 14 จึงมีบันทึกไว้ว่า แต่พวกที่ยังไม่เชื่อในพระองค์จะทูลขอต่อพระองค์ได้อย่างไร 예, 예수님을 믿어야지만 이름을 부를 수 있잖아요. ต้องเชื่อก่อนค่ะถึงจะทูลขอถึงจะร้องออกพระนามของพระเยซูได้ 그럼 예수님을 어떻게 믿을 수 있을까요? และถ้าอย่างนั้นเราจะเชื่อพระเยซูได้อย่างไรคะ 예, 바로 들어야지만 믿음이 생깁니다. นั่นก็คือเราต้องได้ยินค่ะ แล้วเราถึงจะเกิดความเชื่อ เพราะความเชื่อเกิดจากการได้ยินค่ะ 자, 이 녹색 말씀 보시면 듣지도 못한 일을 어찌 믿으리요라고 돼 있죠. ถ้าดูในตัวหนังสือสีเขียวนะคะ ก็จะมีบอกไว้อีกว่า ไม่ได้ยินถึงพระองค์จะเชื่อในพระองค์ได้อย่างไรใช่ไหมคะ 예, 여러분도 예수님을 어떻게 믿게 되었습니까? แล้วทุกท่านล่ะคะเชื่อพระเยซูได้อย่างไรคะ 성경 말씀을 들었잖아요. เราได้ฟังพระคัมภีร์ใช่ไหมคะพระวจนะในพระคัมภีร์ใช่ไหมคะ 자, 로마서 10장 17절에 그러므로 믿음은 들음에서 나며 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암았느니라. ในพระธรรมโรมบทที่ 10 ข้อที่ 17 นะคะบันทึกไว้ว่า ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ค่ะ 자, 믿음은 어떻게 하면 생긴다고요? ความเชื่อเกิดได้ขึ้นได้ยังไงนะคะ 예. 근데 지금도 잘 안 듣는 사람이 있어. แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้ยินอยู่ค่ะ 예. 한 귀로 듣고 한 귀로 흘리는 사람은 절대 구원받을 수 없습니다. ส่วนคนที่ฟังเข้าหูซ้ายและทะลุหูขวานะคะ จะไม่มีทางได้รับความรอดเลยค่ะ 예. 하나님 말씀을 집중해서 잘 들어야지만 믿음이 생깁니다. เรานะคะต้องตั้งใจฟังพระวจนะของพระเจ้าให้เป็นอย่างดีนะคะ ถึงจะเกิดความเชื่อขึ้นมาค่ะ 자, 그런데 자, 여기 주위에 많은 태국 사람들이 어떻게 들을 수 있을까요? แต่ว่าคนไทยที่อยู่รอบๆแถวๆนี้ค่ะ จะได้ยินได้อย่างไรคะ 바로 전파하는 사람이 있어야 됩니다. นั่นก็คือต้องมีคนประกาศค่ะ 예. 전파하는 사람이 없는데 어떻게 들을 수 있겠습니까? ถ้าไม่มีคนประกาศแล้วจะได้ยินได้อย่างไรคะ 자, 예수님을 전해주는 사람이 반드시 있어야 되는데 그 사람이 누굴까요? คือต้องมีใครสักคนนะคะ ต้องเป็นผู้ที่ประกาศพระเยซูออกไป แล้วคนเหล่านั้นคือใครคะ 바로 구원받은 사람입니다. นั่นก็คือคนที่ได้รับความรอดค่ะ 예. 바로 교회가 전도해야지만 불쌍한 사람들이 복음을 들을 수 있습니다. นั่นก็คือคริสเตียนนะคะคริสตจักรนะคะ ต้องประกาศข่าวประเสริฐนี้ออกไปทำให้จิตวิญญาณที่หลงหายนั้นได้รับความรอดค่ะ 자, 고린도후서 5장 18절 모든 것이 하나님께로 났나니 저가 그리스도로 말미암아 우리를 자기와 화목하게 하시고 또 우리에게 화목하게 하는 직책을 주셨으니 ในพระธรรม2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 18 นะคะ มีบันทึกไว้ว่า สิ่งทั้งหมดนี้เกิดจากพระเจ้า ผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์และประทานพันธกิจในเรื่องการคืนดีนี้แก่เรา 자, 구원받은 사람은 예수님과 화목하게 되었습니다. คนที่ได้รับความรอดนะคะ ได้คืนดีกับพระเยซูค่ะ 화목하게 되었다는 말은 죄 용서받은 걸 말해요. คำว่าคืนดีในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าได้รับการยกโทษบาปแล้วค่ะ 예. 그런데 여기 구원받은 사람에게 새로운 직책을 주셨어요. แต่ว่าตรงนี้นะคะบอกไว้ว่ามีการประทานพันธกิจในเรื่องการคืนดีนี้ให้ค่ะ 예. 화목하게 하는 직책. พันธกิจในเรื่องการคืนดีค่ะ 예. 바로 전도자입니다. นั่นก็คือผู้ประกาศนั่นเองค่ะ 여러분 전도자 맞습니까? แล้วทุกคนคือผู้ประกาศหรือเปล่าคะใช่ไหมคะ 예. 구원받은 사람은 전도자예요. คนที่ได้รับความรอดก็คือผู้ประกาศค่ะ 예수님과 화목하게 된 사람은 다른 사람을 예수님께 소개시켜주는 화목하게 하는
직책을 받은 겁니다. คือคนที่ได้รับความรอดจากพระเยซูคริสต์คนที่ได้คืนดีแล้วนะคะ มีหน้าที่ที่จะต้องไปประกาศให้กับคนอื่นนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้คืนดีกับพระเยซูคริสต์เหมือนเราค่ะ 그래서 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라라고 우리에게 명령하신 겁니다. ดังนั้นนะคะพระองค์จึงได้บัญชาให้แก่เราที่บอกว่าพวกท่านจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคนค่ะ 우리가 전파하지 않으면 아무도 복음을 들을 수 없겠죠? ถ้าเราไม่ประกาศก็คงไม่มีใครได้ยินข่าวประเสริฐใช่ไหมคะ 아무도 듣지 못하면 믿을 수 없겠죠? ถ้าเกิดว่าไม่มีใครได้ยินก็คงจะไม่มีใครเชื่อใช่ไหมคะ 믿을 수 없으면 예수님을 부를 수 없습니다. ถ้าไม่เชื่อก็ไม่สามารถที่จะเรียกพระนามของพระเยซูได้ค่ะ 예. 어떤 한 미국의 선교사가 아프리카 이집트에 전도하러 갔습니다. คือสมัยก่อนนะคะมีอาจารย์ผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งนะคะคนอเมริกาเนี่ยได้ไปประกาศที่ในประเทศอียิปต์แล้วก็แอฟริกาค่ะ 그 이집트의 한 여인이 복음을 쭉 듣고 예수님을 믿게 되었습니다. คือคนอียิปต์นะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเป็นคนอียิปต์เนี่ยได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ได้เชื่อเกิดความเชื่อขึ้นมาค่ะ 구원을 받고 그 미국의 선교사에게 질문을 했습니다. ได้รับความรอดนะคะแล้วก็ถามอาจารย์ที่เป็นคนอเมริกาคนนั้นนะคะว่า 예수님 이야기는 정말 놀라운 이야기입니다. เรื่องพระเยซูเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากๆเลยค่ะ 혹시 당신의 나라 사람들도 이 사실을 믿습니까? ไม่ทราบว่าในประเทศของคุณเนี่ยมีคนเชื่อในเรื่องนี้ไหมคะ 선교사가 예라고 말했어요. อาจารย์นะคะก็ได้ตอบไปว่าครับ 자, 그런데 그 여인이 곰곰이 생각하더니 다시 선교사에게 말했습니다. แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะพอได้รับคำตอบก็ลองคิดดูอีกทีแล้วก็ได้ถามไปอีกคำถามหนึ่งค่ะ 만약 당신의 나라 사람들이 이 예수님을 알았다면 왜 이제야 이집트에 오셨습니까? ได้พูดนะคะว่าถ้าคนในประเทศของคุณเนี่ยเชื่อในเรื่องนี้จริงทำไมคุณถึงเพิ่งมาประกาศที่อียิปต์แล้วทำไมถึงมาบอกเราถึงพระเยซูทำไมถึงไม่บอกตั้งนานแล้ว 당신의 나라 사람들이 예수님을 알았으면 왜 오랫동안 우리에게 말해주지 않았습니까? และทำไมในเมื่อคนในประเทศของคุณเนี่ยรู้เรื่องพระเยซูมาตั้งนานแล้วทำไมถึงไม่บอกเราตั้งแต่ตอนนั้น 그 선교사가 눈물을 흘렸다고 합니다. อาจารย์คนนั้นนะคะก็ได้ร้องไห้ออกมาค่ะ 우리는 불쌍한 영혼들에게 예수님을 전해야 됩니다. เราต้องนำข่าวประเสริฐนี้นะคะต้องนำการประกาศพระเยซูเนี่ยไปให้กับจิตวิญญาณที่น่าสงสารเหล่านั้นได้รู้ค่ะ 우리가 안 하면 누가 할 수 있을까요? แล้วถ้าเราไม่ทำใครจะทำคะ 아무도 할 수 없어요. ไม่มีใครสามารถทำได้ค่ะ 전도는 구원받은 사람만 할 수 있습니다. การประกาศนะคะมีเพียงผู้ที่ได้รับความรอดเท่านั้นที่จะสามารถประกาศออกไปได้ค่ะ 에스겔 3장 18절 말씀을 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมเอเสเคียลบทที่3ข้อที่18พร้อมกันค่ะ ถ้าเราจะบอกกับคนอธรรมว่าเจ้าจะต้องตายแน่ และเจ้าไม่ได้ตักเตือนเขาหรือไม่ได้กล่าวตักเตือนคนอธรรม ให้ละจากทางอธรรมของเขา เพื่อจะช่วยชีวิตเขาไว้ คนอธรรมนั้นจะตายเพราะความผิดบาปของเขา แต่โลหิตของเขาเราจะเรียกร้องเอาจากมือเจ้า 이 말씀은 죄인을 구원하는 일에 우리의 책임이 있다는 겁니다. คือพระวจนะนี้นะคะเป็นพระวจนะที่เป็นหน้าที่สำหรับคนบาปที่ได้รับความรอดอย่างเราค่ะ 자, 예를 들어서 우리가 전도를 해서 그분이 말씀을 잘 들었습니다. ยกตัวอย่างเช่นนะคะเมื่อเราไปประกาศข่าวประเสริฐแต่ว่าคนนั้นเนี่ยฟังแล้วแต่ปฏิเสธพระเยซูค่ะ 근데 그분이 잘 듣고 예수님을 안 믿기로 거절해 버렸어요. คนนั้นนะคะตั้งใจฟังก็จริงค่ะแต่ปฏิเสธแล้วก็ไม่เชื่อพระเยซูค่ะ 그러면 그 사람이 지옥 심판 받는 것에 대해서 우리는 아무런 책임이 없습니다. ก็ถือซะว่าคนนั้นนะคะไม่ได้เป็นความรับผิดชอบของเราที่เราจะไปรับผิดชอบต่อการพิพากษาของเขาค่ะเพราะว่าเขาปฏิเสธค่ะ 왜 책임이 없냐면 우리는 전했기 때문에. ถ้าถามว่าทำไมไม่ใช่ความรับผิดชอบของเราก็เพราะว่าเราประกาศไปแล้ว 그런데 내가 전하지 않아서 그 사람이 지옥 심판 받으면 하나님이 나에게 책임을 묻겠다는 거예요. แต่ถ้าเกิดว่า
เราไม่ออกไปประกาศ แล้วคนคนนั้นจะต้องได้รับการพิพากษาและตกนรกค่ะ ความรับผิดชอบนั้นนะคะ มันเป็นของเราค่ะ 예, 그래서 그 악인은 그 죄악 중에서 죽겠지만 내가 그 핏값을 네 손에서 찾을 거다. ดังนั้นนะคะ คนอธรรมนั้นจะตายเพราะความผิดบาปของเขา แต่โลหิตของเขาเราจะเรียกร้องเอาจากมือเจ้า 구원받은 이후에 우리의 모든 삶은 하나님 앞에 철저하게 계산됩니다. คือหลังจากที่เราได้รับความรอดแล้วนะคะ เราจะต้องใช้ชีวิตให้ถูกต้องค่ะ 우리는 하나님 앞에 핑계 댈 수 없습니다. เราไม่สามารถที่จะหาข้ออ้างอะไรต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าได้ค่ะ 왜 전도하지 않았는지, แล้วทำไมถึงไม่ประกาศ 왜 지옥 가는 영혼을 보면서 입을 열지 않았는지, ทำไมเห็นแล้วว่ามีจิตวิญญาณที่กำลังจะตกนรกทำไมไม่พูดออกไปด้วยปาก 나중에 하나님 물어보실 거예요. หลังจากที่เราตายแล้วพระเจ้าก็จะถามเราแบบนี้ค่ะ 예. 자, 교회의 사명이 무엇인지 확실히 아셨죠? เราก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าพันธกิจหรือว่าหน้าที่ในพระคริสต์ของเราคืออะไร 예. 교회의 사명은 복음을 전하는 겁니다. พันธกิจหรือว่าหน้าที่ในพระคริสต์นะคะก็คือการประกาศค่ะ 자, 그러면 우리 각자가 할 수 있는 일이 있습니다. ดังนั้นนะคะเราแต่ละคนเราทุกคนเนี่ยมีหน้าที่เป็นของตัวเองค่ะ 첫 번째로 내 삶을 증거해야 됩니다. อย่างแรกนะคะคือการที่เราพยานชีวิตของตัวเองออกไปค่ะ 자, 여기 베드로전서 3장 1절 2절 아내된 자들아 이와 같이 자기 남편에게 순복하라. 이는 혹 도를 순종치 않는 자라도 말로 말미암지 않고 그 아내의 행위로 말미암아 구원을 얻게 하려 함이니 너희의 두려워하며 정결한 행위를 봄이라. ในพระธรรม1เปโตรบทที่3ข้อที่1ถึงข้อที่2นะคะมีบันทึกไว้ว่า ส่วนพวกท่านที่เป็นภรรยาก็เช่นกัน จงยอมเชื่อฟังสามีของตน เพื่อว่าแม้สามีบางคนไม่เชื่อพระวจนะ แต่ความประพฤติของภรรยาก็อาจจะจูงใจพวกเขาให้เชื่อได้ โดยไม่ต้องพูดเลยสักคำเดียว คือเมื่อพวกเขาได้เห็นความประพฤติที่นอบน้อมและบริสุทธิ์ของพวกท่าน 자, 여기 믿지 않는 남편, 믿지 않는 아내에게 어떻게 복음을 전할 수 있을까요? ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าเราจะสามารถประกาศข่าวประเสริฐให้กับสามีที่ไม่เชื่อภรรยาที่ไม่เชื่อได้อย่างไรนะคะ 그 아내의 행위로 말미암아 그 행위를 보고 남편이 감동을 받아서 말씀 들으러 오는 거예요. ก็คือจะได้รับและเชื่อโดยการที่เขานะคะเห็นความประพฤติของภรรยาก็อาจจะจูงใจพวกเขาให้เชื่อได้ค่ะ 네, 믿지 않는 가족은 여러분의 정결한 행위를 보고 있습니다. คือครอบครัวของเราที่เขาไม่ได้เชื่อนะคะเขากำลังมองเห็นถึงความประพฤติของเราที่นอบน้อมและบริสุทธิ์อยู่ค่ะ 예수 믿고 변화되는 나의 모습을 가족들은 자세히 보고 있습니다. คือครอบครัวของเรานะคะก็จะสังเกตเห็นว่าลักษณะของเราเนี่ยที่เชื่อพระเยซูแล้วมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างค่ะ 예수님께서 나의 증인이 되어라 라는 말씀은 말뿐만 아니라 우리의 행동을 보여줘야 됩니다. พระเยซูนะคะทรงตรัสให้เราเป็นพยานของพระองค์นะคะมิใช่เพียงแค่คำพูดออกไปเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเราต้องเป็นพยานโดยการกระทำของเราด้วยค่ะ 그래서 우리 가족들이 나를 봤을 때 예수 믿더니 참으로 변했구나. ดังนั้นเมื่อเวลาครอบครัวของเรามองมาที่เรานะคะเขาก็จะได้คิดขึ้นมาว่าอ๋อเนี่ยลูกฉันครอบครัวฉันเนี่ยเชื่อพระเยซูแล้วมีการเปลี่ยนแปลงจริง 그 모습을 보여줘야지만 전도가 될 거예요. ๆ เราต้องเอาลักษณะที่ดีเหล่านี้นะคะให้พวกเขาได้เห็นค่ะเราถึงจะสามารถประกาศออกไปได้เป็นอย่างดีค่ะ 두 번째 우리가 할 수 있는 일은 기도입니다. และอย่างที่สองที่เราทำได้นะคะนั่นก็คือการประกาศค่ะ 네, 같이 읽어보겠습니다. อ่านพร้อมกันนะคะ ทุกเวลาโดยการอธิษฐานและการวิงวอนทุกๆอย่าง เพราะเหตุนี้จงเฝ้าระวังด้วยความเพียรและด้วยการวิงวอนเพื่อธรรมมิกชนทุกคนอยู่เสมอ 기도는 하나님의 능력을 끌어내리는 방법이에요. การอธิษฐานนะคะคือการดึงเอาฤทธานุภาพหรือพละกำลังของพระเจ้านะคะออกมาค่ะ 하나님은 구원받은 사람의 기도를
자세히 듣고 계십니다. พระเจ้านะคะทรงรับฟังคำอธิษฐานของคริสเตียนที่ได้รับความรอดเนี่ยอยู่เสมอค่ะอย่างละเอียด 여기 항상 무시로 그죠? 하나님과 항상 기도해야 됩니다. ตรงนี้นะคะที่บอกไว้ว่าทุกเวลาทุกๆอย่างค่ะ 네, 길을 걸어갈 때도 ตอนที่เดินไปตามทาง 밥을 먹을 때도 ตอนที่กินข้าว 화장실에 있을 때도 หรือแม้กระทั่งตอนที่เราเข้าห้องน้ำ 운전을 할 때도 หรือว่าตอนที่เราขับรถ 네, 우리는 수시로 기도할 수 있습니다. ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถอธิษฐานได้ตลอดเวลาค่ะ 기도할 내용이 너무 많지만 가장 중요한 기도가 무엇일까요? คือมีเนื้อหาการอธิษฐานที่สำคัญอยู่หลายอย่าง แต่ที่สำคัญมากที่สุดคืออะไรคะ 자, 여기 19절 말씀에 나로 입을 벌려 복음의 비밀을 담대히 알리게 하옵소서 할 것이니 ในเอเฟซัสบทที่6ข้อ19นะคะตัวหนังสือสีแดงบันทึกไว้ว่าข้าพเจ้าที่จะสำแดงความล้ำลึกของข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญค่ะ 하나님 제 입술을 열어서 복음을 담대히 전하게 해주세요 라고 기도해야 됩니다. คือเราต้องอธิษฐานต่อพระเจ้านะคะว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าเนี่ยทรงช่วยให้ข้าพระองค์มีเปิดปากออกไปและประกาศออกไปได้เป็นอย่างดีด้วยเถิดแบบนี้ค่ะ 그리고 교회도 사도 바울을 위해서 이렇게 기도해 준 겁니다. และคริสตจักรนะคะธรรมมิตรชนนะคะก็ได้อธิษฐานเผื่อเปาโลแบบนี้ด้วยค่ะ 우리 형제 자매님들께서도 우리 선교사와 통역사가 복음을 힘있게 전하게 해달라고 담대히 전하게 해달라고 기도해야 됩니다. พี่น้องของเราทุกคนนะคะก็ต้องช่วยกันอธิษฐานเผื่ออาจารย์เผื่อล่ามในการที่จะประกาศออกไปได้เป็นอย่างดีค่ะ 자, 그리고 세 번째로 우리가 할 수 있는 일은 바로 헌금입니다. และอย่างที่สามที่เราจะสามารถทำได้นะคะนั่นก็คือการถวายทรัพย์ค่ะ 고린도후서 9장 7절에 각각 그 마음에 정한 대로 할 것이요 인색함으로나 억지로 하지 말지니 하나님은 즐겨내는 자를 사랑하시느니라. ในพระธรรม2โครินธ์บทที่9ข้อที่7นะคะบันทึกไว้ว่าแต่ละคนจงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจ ไม่ใช่ให้ด้วยความเสียดายไม่ใช่ให้ด้วยความจำใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดี 자, 복음은요 그냥 전해지는 것이 아니라 먼저 된 우리가 희생하고 헌신해야 됩니다. ข่าวประเสริฐนะคะมันไม่ได้ถูกประกาศออกไปได้โดยง่ายๆออกไปเฉยๆค่ะแต่มันมาจากการที่เราทุกคนเนี่ยเสียสละและทุ่มเทค่ะ 예수님도 우리를 구원하시기 위해서 고생하시고 십자가에 죽으셨잖아요. พระเยซูเองก็เช่นเดียวกันนะคะเพื่อที่จะประทานความรอดให้แก่เราพระองค์ก็ทรงทุ่มเทและเสียสละให้เจอกับความทุกข์ยากลำบากมากมายเพื่อเราค่ะ 그리고 그 복음을 전하는 우리도 희생이 따르고 고생이 있다라고 분명히 말씀하셨습니다. และบอกไว้แล้วว่าเราทุกคนเนี่ยในการประกาศข่าวประเสริฐเราจะต้องมีการทุ่มเทเสียสละค่ะ 우리가 영혼을 건지는 일에 조그만한 작은 물질을 드리면 똑같이 선지자의 상을 받는다고 말씀하셨습니다. คือถ้าเราถวายเงินเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยพระเจ้าก็จะประทานบำเหน็จบำนาญรางวัลนะคะเหมือนกับที่ประทานให้แก่ผู้เผยพระวจนะค่ะ 예, 자 여기 인색함이나 억지로 하지 말고 하나님은 즐겨내는 자를 사랑하신다고 했습니다. บอกไว้ว่าไม่ใช่ให้ด้วยความเสียดายไม่ใช่ให้ด้วยความจำใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดีค่ะ 여러분 금액이 중요한 게 아닙니다. ทุกคนคะจำนวนเงินจำนวนเนี่ยมันไม่ได้สำคัญค่ะ 예, 나의 마음에 조그만한 물질을 이 영혼 전도하는 일에 사용한다면 얼마나 하나님 기뻐하실까요? แต่ว่าพระเจ้านะคะจะทรงยินดีจากจิตใจของเราที่มีจิตใจที่อยากจะช่วยอยากจะบริจาคให้ค่ะ 자, 그리고 마지막으로 우리가 해야 될 일은 바로 전도하러 가는 겁니다. 행동으로 옮기는 거예요. และสุดท้ายที่เราจะทำได้นะคะนั่นก็คือการที่เราจะต้องออกไปประกาศค่ะ 자, 여기 이사야 52장 7절 말씀에 자, 산을 넘는 발이 어찌 그리 아름다운고 했습니다. ตรงนี้นะคะในพระธรรมอิสยาห์บทที่52ข้อที่7มีบันทึกไว้ว่าเท้าของผู้นำข่าวซึ่งอยู่บนภูเขานั้นช่างงดงามจริง 하나님이 보시는 가장 아름다운 발이 무엇이라고요?
เท้าที่สวยงามที่สุดในสายพระเนตรของพระเจ้าบอกไว้ว่าเท้าของใครนะคะ 산을 넘는 발이래요. เท้าของผู้นำข่าวซึ่งอยู่บนเขาค่ะ 예, 복음을 전하러 산도 건너고 강도 건너고 바다도 건너는 거예요. เท้าของผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะคะ ผู้นำข่าวเนี่ยทั้งข้ามเขาข้ามแม่น้ำข้ามทุกอย่างที่ยากลำบากค่ะ 이번에 우리가 전도 집회를 위해서 이 산을 넘는 발을 실천하고 있습니다. และตอนนี้นะคะที่เรากำลังจะประกาศข่าวประเสริฐในสัมมนาที่จะถึงนี้นะคะ เท้าของเราก็เหมือนกับกำลังจะข้ามเขาค่ะ 학교 전도도 하고요. 시장 전도도 하고 또 이렇게 마을 전도도 할 겁니다. ตอนนี้นะคะสำหรับการประกาศครั้งนี้เราก็ได้ประกาศที่ตามโรงเรียน ตามตลาดและตามหมู่บ้านรอบๆนี้ค่ะ 네, 함께 기도해 주시고 동참해 주세요. ก็อยากให้ทุกท่านนะคะให้ความร่วมมือเข้าร่วมแล้วก็ช่วยกันอธิษฐานค่ะ 사도행전 18장 9절 10절 함께 읽어보겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมกิจการบทที่ 18 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 10 พร้อมกันค่ะ และองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเปาโลทางนิมิตในคืนหนึ่งว่า อย่ากลัวเลยจงกล่าวต่อไป อย่านิ่งเสีย เพราะว่าเราอยู่กับเจ้า และจะไม่มีใครต่อสู้ทำลายเจ้า เพราะว่ามีคนจำนวนมากในนครนี้ที่เป็นประชากรของเรา 바울이 여러 도시를 옮겨 다니면서 힘들게 전도했습니다. เปาโลนะคะได้เดินทางไปประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยยังหลายๆเมืองค่ะ 전도하면 자꾸 어렵고 힘든 일이 찾아옵니다. คือพอเวลาไปประกาศในแต่ละเมืองนะคะ ก็จะเจอกับเรื่องราวที่ยากลำบากแล้วก็ทุกข์ทรมานอยู่ตลอดค่ะ 근데 밤에 환상 중에 하나님이 바울에게 말씀하셨습니다. แต่ในคืนหนึ่งนะคะ พระเจ้าเนี่ยได้มาตัดกับเปาโลในทางนิมิตค่ะ 두려워하지 말며 잠잠하지 말고 말하라. ตัดว่าอย่ากลัวเลยจงกล่าวต่อไป อย่านิ่งเสีย 내가 너와 함께 하겠다. เพราะว่าเราอยู่กับเจ้า 예. 자, 이 말씀 들으면 힘이 날까요, 안 날까요? ถ้าเราได้ยินพระวจนะนี้แล้วเราจะฮึดมีแรงฮึดขึ้นมาไหมคะหรือไม่มีคะ 예. 여러분 전도하는데 많이 어려우시죠? ทุกคนคะในการประกาศของเราก็ยากใช่ไหมคะ 그 사람이 날 미워하면 어떡하지? แล้วถ้าคนนั้นเกลียดเราขึ้นมาจะทำยังไง 관계가 안 좋아지면 어떡하지? แล้วถ้าความสัมพันธ์มันแย่ลงเราจะต้องทำอย่างไร 부끄러워서 말을 못 하겠는데? คืออายมากเลยไม่กล้าที่จะประกาศออกไป 그러나 두려워하지 마라. 하나님이 함께 해주신다 그랬습니다. แต่พระเจ้าตรัสว่าพระองค์ตรัสว่าอย่ากลัวเลย เพราะเราจะอยู่กับเจ้าค่ะ 예, 이 말씀은 2000년 전 바울에게만 하신 말씀이 아니라 우리에게도 동일하게 하는 말씀입니다. พระวจนะนี้นะคะมีได้เพียงบอกเปาโลในเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะคะ แต่ยังบอกเราทุกคนในปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ 자, 하나님이 나에게 원하시는 것이 무엇일까요? แล้วจริงๆแล้วพระเจ้าต้องการอะไรจากเรากันแน่คะ 예, 바로 예수님을 알지 못하는 영혼들에게 이 복음을 전하는 겁니다. นั่นก็คือพระองค์ประสงค์ให้จิตวิญญาณที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านะคะ ได้รู้จักพระองค์โดยการที่ให้เราเนี่ยเป็นผู้ไปประกาศพระองค์ค่ะ 사탄의 권세 아래에 있는 지옥 가는 영혼들을 끄집어내어서 천국으로 예수님께로 데리고 와야 됩니다. คือเรานะคะต้องไปช่วยจิตวิญญาณที่หลงหายที่กำลังถูกมารซาตานครอบงำเนี่ยให้ขึ้นมาจากขุมนรกนะคะ แล้วก็ไปพบกับพระเยซูที่สวรรค์ด้วยกันค่ะ 그래서 만민에게 복음을 전파라는 그 예수님의 명령이 바로 내가 해야 될 책임이고 바로 교회가 해야 될 사명입니다. ดังนั้นนะคะพระบัญชาที่บอกว่าจงไปประกาศให้แก่ทุกคนนะคะเป็นพันธกิจหรือว่าเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องทำนั่นเองค่ะ 예, 함께 기도하겠습니다. เรามาอธิษฐานพร้อมกันนะคะ 살아계시는 우리 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 오늘 말씀을 통해서 교회의 사명과 또 우리가 해야 될 일을 배웠습니다. ผ่านพระวจนะในวันนี้เราได้รู้แล้วว่าพันธกิจหรือว่าหน้าที่ที่เราจะต้องทำในคริสตจักรนั้นคืออะไร 구원받지 못한 수많은 영혼들에게
이 복음을 전할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราสามารถข่าวประเสริฐนี้ออกไปให้กับผู้ที่ยังไม่รู้จักของพระองค์ได้เถิด 어렵고 힘들고 외로운 길이지만 주님이 함께 하신다는 약속을 믿습니다. ถึงแม้ว่าจะเป็นหนทางที่ยากลำบากและโดดเดี่ยว แต่เราเชื่อว่าพระองค์จะสถิตอยู่กับเรา 다가오는 우리 피사눌록 전도 집회 많은 영혼들로 채워주시고 함께 해주시옵소서. และสัมมนาพิษณุโลกที่จะถึงนี้ขอพระองค์ทรงช่วยเติมเต็มให้กับพวกเขาด้วยเถิด 오후에 있을 모든 일정도 주님의 능력의 손길에만 의지합니다. และสามัคคีธรรมประจำเดือนในตอนบ่ายนี้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกกำหนดการเราขอฝากไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงผู้เดียว 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘.